ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีพี่น้องอีพีสอบถามเข้ามาหลายคนหลายท่านเหมือนกันว่าทหารของฝ่ายไทยเนี่ยเขากำลังทำอะไรกันว่าอย่างนั้นผมก็ไปสอบถามข้อมูลข่าวสารแล้วก็สอบถามพี่น้องทหารชายแดนเขาบอกว่าคลิปที่พี่น้องได้เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นคลิปที่ทหารของฝ่ายไทยที่ภูมะเขืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษได้นำเสาส่งสัญญาณทิ้งลงบริเวณหน้าผาตามคลิปที่พี่น้องได้เห็นนะครับนี่คือทหารของฝ่ายไทยทิ้งเสาสัญญาณลงหน้าผาภูมะ